สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับสำหรับวันนี้นะครับความบันเทิงเกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับจุดนี้นะครับสำหรับพวงนี้นะครับใช้เรือยนต์ดึงหน้าจำนวน4 ลำนะครับกระเตงข้าง1 ลำนะครับคัดท้าย1 ลำนะครับสำหรับพวกนี้ใช้เรือยนต์ทั้งหมด6 ลำนะครับมากันแล้วนะครับพี่ๆ